สวัสดีค่ะเรื่องเล่าตายแล้วไปไหนจากหลวงพ่อพระราชวงศ์ยานหลวงพ่อฤาษีนะคะตอนที่5 ค่ะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคปรารถนาพระโพธิญาณมรณภาพแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะหลวงพ่อฤาษีของเราท่านได้เล่าไว้ดังนี้ค่ะ พระครูวิหารกิจจานุการหรือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านเป็นคนบางนมโคที่มีฐานะค่อนข้างมั่งคั่งในสมัยนั้นเขามีทาสกันที่บ้านของท่านก็มีทาสเมื่อท่านเป็นเด็กอายุประมาณ 4-5 ขวบท่านวิ่งเล่นใต้ถุนบ้านย่าของท่านเวลานั้นคุณย่าของท่านกำลังป่วยหนักใกล้จะตายตอนบ่ายประมาณ 2-3 โมงเย็น ทุกคนมาเยี่ยมรวมทั้งโยมพ่อโยมแม่ของท่านเมื่อทุกคนขึ้นไปแล้วท่านก็ได้ยินเสียงบอกดังๆว่าแม่แม่อรหังนะอรหังภาวนาไว้พระอรหังจะช่วยแม่ท่านยืนฟังอยู่ใต้ถุนบ้านสงสัยว่าเขาอรหังกันทำไมจึงย่องขึ้นไปที่หน้าบันไดชานเรือนเห็นเขาเอาปากพูดกรอกไปข้างหูคุณย่าของท่านว่าแม่แม่อรหังนะอรหัง แต่พอผู้ใหญ่มองเห็นท่านก็ไล่ท่านลงไปพอถึงตอนเย็นเป็นเวลากินข้าวท่านแม่ก็เรียกลูกกินข้าวเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วท่านแม่ก็จัดการเอากับข้าวมาวางไว้ตรงกลางสำหรับหลวงพ่อปานท่านเป็นเด็กท่านก็เอาข้าวใส่จานแกงเผ็ดฉู่ฉี่แห้งที่ท่านชอบมาให้ชอบประเภทข้าวราดแกงไม่ต้องไปตักกับข้าวจากกลางวง เมื่อท่านกินข้าวกับข้าวอร่อยถูกใจก็เกิดความชุ่มชื่นใจจิตนึกถึงคำว่าอรหังอรหังขึ้นมาท่านก็ปลื้มใจและเปล่งวาจาออกมาดังๆว่าอรหังอรหังท่านแม่ของท่านมองตาแป๋วลุกพรวดจับชามข้าวที่ท่านถือวางอยู่แล้วจับตัวท่านวางปังลงไปนอกชานร้องตะโกนสุกเสียงว่าอ้าวจะตายโหงตายหาก็ไปตายหาคนเดียวจะมาอรหังที่นี่ได้ยังไง อรหังหรือพุทโธนี่เขาใช้สำหรับคนที่จะตายเท่านั้นทำเป็นลางร้ายให้คนอื่นพลอยตายไปด้วยท่านก็แปลกใจคิดว่าเราว่าดีๆคุณแม่ดุเสียงเขียวปัดในเมื่อถูกดุอย่างนั้นถ้าขืนทำอีกก็เกรงไม้เรียวก็เลยไม่ว่าคำนั้นอีกลุกขึ้นไปหยิบจานข้าวกินทั้งน้ำตาคลอด้วยความเสียใจที่เวลาท่านให้คนอื่นพูดได้แต่เราเป็นเด็กเป็นเล็กจะว่ามั่งก็ไม่ได้ ตอนหลังที่ท่านบวชแล้วท่านได้แนะนำให้ท่านแม่ทราบว่าคำว่าอรหังหรือพุทโธนี้ถ้าใครภาวนาไว้เป็นวาจาที่กล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหมดเขาห้ามตกนรกทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่ภาวนาว่าพุทโธหรืออรหังจัดว่าเป็นคนที่ปรารถนาความดีของพระพุทธเจ้ามีความดีเกินกว่าที่จะลงนรกท่านให้ท่านแม่ภาวนาทุกวัน เวลาท่านแม่ตายท่านก็ให้ยึดพุทโธและอรหังเป็นอารมณ์ก่อนที่ท่านทั้งสองจะตายท่านทรงฌานละเอียดและได้วิปัสสนาญาณละเอียดท่านจึงดีใจมากเวลาที่ท่านทั้งสองตายท่านทั้งสองต้องกลับมาเกิดอีกวาระหนึ่งเพราะหลวงพ่อปานต้องเกิดเป็นลูกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วต่อจากนั้นท่านทั้งสองจะไม่มีโอกาสมาเกิดอีกแล้ว รูปร่างลักษณะของหลวงพ่อปานสมดุลทุกส่วนผิวขาวนวลเสียงท่านเพราะมากเมื่อท่านโตขึ้นท่านช่วยท่านพ่อท่านแม่ทำนาท่านเป็นคนขยันเคยขอให้ท่านนั่งขัดสมาธิแล้วกราบขออภัยท่านขอให้เอาเชือกวัดรอบศีรษะวัดหน้าตักวัดจากตักไปถึงบ่าได้ทุกสัดส่วนราวกับพระพุทธรูปเป๊ะเลย เมื่ออายุท่านใกล้ถึงเกณฑ์บวชท่านพ่อท่านแม่บอกจะขอลูกสาวคนรวยให้แต่งงานกับท่านหลังจากบวชแล้วท่านบอกว่าเรื่องแต่งงานไว้ที่หลังขอบวชเสียก่อนเพราะบวชแล้วไม่แน่จะไม่สึกหรือไม่สึกถ้าสึกก็จะแต่งไม่สึกก็ไม่แต่งสมัยที่ท่านเป็นหนุ่มที่บ้านท่านมีคนรับใช้เป็นทาสอยู่คนหนึ่งอายุแก่กว่าท่านเรียกว่าพี่เขียวอายุประมาณ25 ปีตอนกลางวันอยู่ด้วยกัน2 คน ท่านเกิดสงสัยเนื้อผู้หญิงขึ้นมา เพราะตั้งแต่เกิดมานอกจากเนื้อแม่กับเนื้อพี่แล้วท่านไม่เคยจับเนื้อใครจึงคิดว่าเนื้อผู้หญิงมันดีอย่างไรผู้ชายถึงอยากได้กันนักบางทีถึงขั้นกับฆ่ากันเลยท่านจะบวชแล้วถ้ามันดีจริงก็จะสึกถ้าไม่ดีก็ไม่สึกท่านจึงเข้าไปหาพี่เขียวซึ่งอยู่ในครัว
ยกมือไหว้ขอเข้ามาบอกว่าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นขอจับเนื้อดูหน่อยอยากพิสูจน์ว่ามันดียังไงผู้ชายก็ถึงชอบกันนักพี่เขียวก็แสนดีอนุญาตให้ท่านจับท่านก็เลือกจับเนื้อที่หน้าอกแต่ไม่ได้จับมากนักหรอกเพราะไม่ได้ลวนลามไปถึงไหนจับท่านก็มาจับที่เนื้อน่องของท่านแล้วบอกพี่เขียวว่าเนื้อมีสภาพคล้ายกันนี่เนื้อของเราก็มีไม่ต้องการเนื้อคนอื่นอีกทำไมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาท่านก็เลยคิดว่าบวชคราวนี้ไม่สึกละพออายุท่านครบ20ปีบริบูรณ์ย่างเข้า21ปีท่านพ่อก็ให้ท่านถือพานดอกไม้ธูปเทียนไปฝากหลวงปู่สุนเพื่อบวชที่วัดบางปลาหมออำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขณะที่เดินไปตามทางพบปลาช่อนตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ในหนองน้ำเกือบจะแห้งท่านก็จับไปปล่อยในแม่น้ำท่านบอกว่าในชีวิตของท่านไม่เคยฆ่าสัตว์เลยไม่ว่าเป็นสัตว์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ตามถ้าฆ่าโดยเจตนาแล้วท่านจะไม่เคยทำแม้แต่ยุงก็ไม่เคยตกเมื่อไปถึงวัดหลวงปู่สุนเห็นเข้าก็กวักมือเรียกหลวงพ่อปานก็เข้าไปกราบท่านก็เอามือรูปศีรษะแล้วบอกว่าอยู่กับพ่อนะจะได้ดีนับตั้งแต่นี้ต่อไปเป็นลูกของพ่อวิชาความรู้จะถ่ายทอดให้หมดและจะไม่สึกทำให้ท่านพ่อและหลวงพ่อปานปลื้มใจมากเพราะเวลานั้นหลวงปู่สุนท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากเป็นกรณีพิเศษหลวงพ่อปานท่านมีความกตัญญูกตเวทีกับท่านพ่อท่านแม่มากเวลาป่วยท่านไม่ยอมให้อยู่ที่บ้านท่านนำมารักษาที่วัดให้นอนในกุฏิของท่านผ้านุ่งผ้าห่มของท่านซักเองเวลาท่านแม่ลุกไม่ถนัดท่านก็อุ้มลุกนั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มีหลายคนตำหนิท่านว่าท่านเป็นพระทำอย่างนี้แม่ท่านจะบาปท่านก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่บาปเป็นความดีที่แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เวลานี้ท่านเป็นพระเป็นลูกของพระพุทธเจ้าท่านก็เลยทำตามพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนเทศไว้ในพระไตรปิฎกมีอยู่ในสมัยที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติมีนามว่าสุวรรณสามสมัยนั้นพระองค์ก็ปฏิบัติดูแลท่านพ่อท่านแม่ของท่านเป็นอย่างดีต่อมาเมื่อหลวงพ่อปานอายุร่วมเข้า61ปีท่านป่วยมากเป็นครั้งแรกคณะศิษย์ในกรุงเทพรับท่านไปรักษาประมาณ1 เดือนท่านก็กลับวัดหลังจากป่วยคราวนี้แล้วท่านก็แจ้งบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ทราบว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอีก3 ปีท่านจะตายในวันแรม14 ค่ำเดือน8เวลาประมาณ6 โมงเย็นปรากฏว่ามีคณะศิษย์พากันมาหาท่านมากเมื่อใครก็ตามเข้าไปหาท่านตอนนี้ท่านสงเคราะห์ทุกอย่างทั้งด้านการรักษาโรคคาถาอาคมที่เป็นประโยชน์ที่เป็นโทษท่านมิให้กับใครนอกจากนั้นท่านก็สอนเฉพาะศีลสมาธิปัญญาเป็นสำคัญท่านพูดย่อๆให้ฟังง่ายและเห็นชัดส่วนใหญ่ท่านสอนด้านวิปัสสนาญาณให้ทุกคนรู้ตัวตนว่าตนเองจะต้องตายทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันจงอย่าประมาทในการสร้างให้สร้างแต่ความดีถึงแม้ว่าจะมีพระคาถาอาคมที่ดีเพียงใดก็ตามเราก็ต้องตายก่อนที่จะตายก็ควรจะเลือกเอาทางเดินอย่างน้อยที่สุดเราควรไปสวรรค์ชั้นกามาวจรให้ได้และท่านอธิบายว่าการที่ท่านสร้างวัดวาอารามต่างๆถึง40 วัดทำบุญสุนทานต่างๆทั้งหมดก็เพราะท่านห่วงบรรดาประชาชนทั้งหลายจะได้ร่วมกันทำบุญมากบ้างน้อยบ้างด้วยทรัพย์สินด้วยกำลังกายบ้างทุกคนที่ได้ช่วยงานท่านอย่างนี้อย่างน้อยทุกคนจะต้องไปเกิดบนสวรรค์ท่านสอนว่าก่อนจะหลับให้นึกถึงความดีที่ตนเคยทำไว้หมั่นภาวนาและลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณเป็นต้นก่อนหน้าวันตายของท่าน3 วันหลวงพ่อปานได้บอกให้หลวงพ่อฤาษีจัดเครื่องบวงสรวงชุดใหญ่พอวันรุ่งขึ้นประมาณ3 โมงเช้าท่านก็เริ่มพิธีบวงสรวงแล้วบอกว่าวันนี้ใครจะคุยอะไรกับท่านก็คุยนะหลังเที่ยงไปแล้วท่านจะไม่คุยพรุ่งนี้ท่านถึงจะตายท่านนอนคุยเพราะลุกไม่ค่อยไหวเนื่องจากแรงท่านไม่มีพอถึงวันแรม14 ค่ำตอนเช้าท่านบอกว่านับตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไปท่านจะไม่พูดกับใครเลยซึ่งหลวงพ่อได้ถามหลวงพ่อปานว่าท่านจะสั่งอะไรกับบรรดาศิษย์เป็นครั้งสุดท้ายบ้างไหมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของท่านแล้วถือว่าเป็นปัจฉิมโอวาท
ให้สั่งพระกับชาวบ้านทั้งหมดขอให้ทุกคนตั้งใจทำความดีคนไหนที่ทำความดีอย่างอื่นมากนักไม่ได้ก็ให้สร้างความดี2 อย่างคือ 1. อย่าดื่มสุราเมรัย 2. อย่าลักขโมยคืออย่าประพฤติตนเป็นโจรจากนั้นหลังจากเที่ยงไปแล้วท่านก็เงียบพอเวลาใกล้จะ6 โมงเย็นเหลืออีกประมาณ10 นาทีท่านลืมตาขึ้นมามองหน้าหลวงพ่อฤาษีแล้วบอกว่าถ้าพ่อตายแล้วก็ช่วยไปสร้างโบสถ์วัดเสาธงตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีให้เสร็จด้วยนะหลวงพ่อฤาษีเรียนหลวงพ่อปานว่าเวลานี้พระมานั่งกันเต็มประมาณ200 รูปหลวงพ่อต้องการสงเคราะห์พระอย่างไรครับหลวงพ่อปานจึงบอกว่าถ้าพระจะสงเคราะห์ก็ให้ท่านสวดอิติปิโสและจุดธูปหอมๆให้ได้กลิ่นด้วยพอพระสวดอิติปิโสไปสักพักเหลือเวลาอีกนิดเดียวจะ6 โมงเย็นท่านก็ลืมตามาบอกกับหลวงพ่อฤาษีว่าให้บอกกับพระและชาวบ้านว่าพ่อลานะแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนตายแล้วจงไปสวรรค์จงไปพรหมโลกจงไปพระนิพพานเมื่อพูดจบท่านก็หลับตาท่านลืมตาอีกครั้งแล้วก็หลับตาปั๊บอีกทีเวลา6 นาฬิกาพอดีปรากฏว่าชีพจรดับพร้อมกันพระครูอุดมสมาจารย์นั่งหลับตาอยู่ห่างๆได้ลืมตาขึ้นมาบอกว่าหลวงพ่อไปสบายแล้วไปอย่างสบายออกไปสวยเหลือเกินรูปร่างท่านสวยมากเทวดาพรหมห้อมร้องไปส่งท่านถึงสวรรค์ชั้นดุสิตพอบรรดาพระทราบว่าหลวงพ่อไปแล้วปรากฏว่าพระแก่หลายองค์เลิกสวดอิติปิโสแต่มาสวดร้องไห้แทนเมื่อพระร้องไห้ชาวบ้านก็ที่อยากจะร้องไห้อยู่แล้วก็มีมากเลยช่วยกันร้องเป็นการใหญ่หลวงพ่อมรณภาพในกุฏิท่านคนจะมาเคารพศพก็ลำบากเพราะคับแคบต้องเคลื่อนย้ายศพเอาไว้ที่ศาลาโดยไม่ได้ใส่ลงศพสมัยนั้นฉีดยากันเน่าเหม็นยังไม่มีจากวันแรม14 ค่ำเดือน8จนถึงขึ้น8 ค่ำเดือน9ร่างกายของท่านไม่ผิดปกติเลยมีอาการเหมือนคนนอนหลับเนื้อหนังที่ผิดปกติอย่างคนตายก็ไม่มีกลิ่นเหม็นสักนิดก็ไม่มีเนื่องด้วยเหตุที่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านปรารถนาพุทธภูมิยิ่งนักจึงทำให้ท่านได้ไปจุติที่สวรรค์ชั้นดุสิตเพื่อสะสมพระโพธิญาณสืบต่อไปค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวงศ์ยานหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ